มีอะไรให้หนูกินบ้างคะหิวมากเลย วันนี้พ่อจะทำต้มจืดทะเลรวมให้กินนะจ๊ะ โอเคค่ะงั้นหนูไปนั่งดูการ์ตูนรอนะคะ ได้แล้วน้ำซุปสีเหลืองทอง ก่อนหั่นอย่าลืมล้างผักด้วยนะ โห หอมมากเลยนะเนี่ย พ่อก็จะตักใส่ชามแล้วนะ ว้าวกุ้งเยอะด้วยกินแล้วนะคะเกินมานี่ค่ะคุณพ่อวันนี้มีอะไรให้หนูกินบ้างคะหิวมากเลย อ๋อ วันนี้พ่อจะทำต้มจืดทะเลรวมให้กินนะจ๊ะ ต้มจืดทะเลรวมเหรอคะหนูขอปลาหมึกกับกุ้งเยอะๆเลยนะคะคุณพ่อหนูอยากกินได้เลยจ้ะเดี๋ยวพ่อใส่ให้เยอะๆเลย โอเคค่ะงั้นหนูไปนั่งดูการ์ตูนรอนะคะ จ้าหนูไปนั่งรอพ่อก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วพ่อจะยกไปให้นะจ๊ะ เอาล่ะอันดับแรกพ่อก็จะไปหุงข้าวก่อนนะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป แล้วก็ตามด้วยข้าวสาร จากนั้นพ่อก็จะไปทำต้มจืดต่อ นี่คือวัตถุดิบที่พ่อเตรียมไว้สำหรับทำต้มจืดนะ เอาล่ะพ่อก็จะเริ่มด้วยการทำน้ำซุปก่อน ใส่ถุงก้อนลงไปก้อนเลยนะเพื่อความอร่อยแล้วก็คนให้ซุปก้อนละลายได้แล้วน้ำซุปสีเหลืองทอง เอาล่ะไปหั่นผักกันดีกว่า ก่อนหั่นอย่าลืมล้างผักด้วยนะล้างให้สะอาดเลยพวกก็ล้างผักเสร็จแล้วนะ ต่อไปก็ไปหั่นผักกันหั่นแครอทเยอะๆเลยหัวไชเท้าสุดท้ายก็ข้าวโพดอ่อน แ
เนื้อปลาปลาหมึกพ่อก็จะหั่นเยอะๆเลยน้ำซุปเดือดแล้วพ่อก็จะเติมกระดูกกับเครื่องปรุงให้น้ำซุปอร่อยเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่วัตถุดิบที่เหลือลงไปได้เลยเริ่มจากเนื้อสัตว์ก่อนตามด้วยปลาหมึกปูกับกุ้งจากนั้นก็ใส่ผักลงไปต่อได้เลยใส่เห็ดลงไปตามด้วยแครอทนะจ๊ะใส่บล็อกโคลี่ลงไปตามด้วยข้าวโพดอ่อนแล้วก็ใส่ผักกาดขาวจากนั้นก็คนให้เข้ากันแล้วพ่อก็จะต้มทิ้งไว้อีกสักแป๊บนึงให้น้ำซุปเข้มข้นขึ้นอีกตอนนี้พ่อก็จะไปเตรียมข้าวที่หุงไว้ว้าวข้าวหุงขึ้นหม้อมากๆเลยตักใส่จานได้เลยนะเนี่ยน้ำซุปเข้มข้นได้ที่แล้วพ่อก็จะตักใส่ชามเลยนะโหหอมมากเลยนะเนี่ยพ่อก็จะตักใส่ชามแล้วนะมีแต่ของมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยตักใส่เยอะๆเลยเอาให้หมดหม้อเลยหมดหม้อแล้วจ้าพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะนี่จ้าข้าวสวยร้อนๆแล้วก็นี่ต้มจืดทะเลรวมสุดอร่อยฝีมือพ่อเองโอ้โหน่ากินมากเลยค่ะคุณพ่อหนูจะกินให้หมดเลยนะคะอ้าวกุ้งเยอะด้วยกินแล้วนะคะ ตอนนี้พ่อก็เตรียมของพร้อมทำไอศกรีมเซอร์ไพรส์คอนซูมิแล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนี่ยพ่อเลือกผลไม้ที่คอนซูมิชอบทั้งนั้นเลยอย่างแรกพ่อก็จะเริ่มหั่นผลไม้ก่อนนะ ต
จากนั้นพ่อก็จะเอาผลไม้มาปั่นกับน้ำเชื่อมที่เตรียมไว้แล้วก็ใส่กีวีลงไปตามด้วยน้ำเชื่อมปิดฝาแล้วก็ปั่นเลยต่อไปพ่อก็จะเตรียมนมนะแล้วก็เอาผลไม้กับนมมาผสมให้เข้ากันนี่ไงไอศกรีมรสองุ่นที่ปั่นเรียบร้อยแล้วพ่อก็ต้องทำเพิ่มอีกตั้ง4 อันเอาให้คอนซูมิกินอิ่มจนพุงกลางไปเลยเอาล่ะทำครบ5 ถ้วยแล้วจากนี้พ่อก็จะเอาไปแช่เย็นให้เซตตัวเป็นไอศครีมต่อไปเรามาทำแป้งวัฟเฟิลกันดีกว่าว่าแต่เจ้าเครื่องนี้มันใช้ยังไงเนี่ยพ่อก็แอบหยิบของแม่มาด้วยสิลองมั่วๆดูแล้วกันและแป้งที่พ่อใช้จะเป็นแป้งช็อกโกแลตของโปรดของซูมิล่ะแล้วก็แป้งวานิลาที่เป็นของโปรดของแม่เหมือนกันใส่แป้งลงไปแบบนี้ละมั้งรอให้แป้งสุกก็คงจะออกมาดีเองละมั้งวัฟเฟิลน่าจะสุกแล้วล่ะลองเปิดดูดีกว่าว้าวสวยใช้ได้เลยนะเนี่ยน่ากินมากๆเลยตักใส่ถาดแล้วก็จัดลงจานได้เลยไอศกรีมเซตตัวเป็นก้อนแล้วน่าทานสุดๆไปเลยตักใส่จานเลยดีกว่าโรยด้วยท็อปปิ้งขนมหวานแล้วก็น้ำตาลไอซิ่งนิดหน่อยขั้นตอนสุดท้ายก็คือราดนมข้นคาราเมลใส่ลงไปเยอะๆแบบนี้เลยและสุดท้ายก็เพิ่มแคนดี้สตรอเบอรี่ลงไปเซอร์ไพรส์ไอศกรีมผลไม้อร่อยสดชื่นฝีมือพ่อเองกินให้เยอะๆนะเอาให้หมดเลยอย่าลืมกดติดตามช่อง Fairy Doll TV ของพี่นุ้ยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราค่ะ